Flash Bomber นะครับวันนี้ก็อยู่สายฟันเราเปลี่ยนแนวนิดนึงปกติจะไปบ้านมากกว่าครับอันนี้พี่ก็มาที่ออฟฟิศของเอเจนซี่ของระเบิดนะครับเดี๋ยวให้เบิร์ดเล่านิดนึงก่อนว่าให้คนเพื่อให้คนรู้จักนิดนึงว่า Flash Bomber เนี่ยคาแรคเตอร์เป็นยังไงอ่ะ Flash Bomber เป็นเอเจนซี่โฆษณาครับเป็นเอเจนซี่โฆษณาที่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณปีหนึ่งจนถึงวันนี้ชื่อ Flash Bomber คนชอบคิดว่ามันมาจากชื่อผมคือผมชื่อระเบิดใช่ป่ะมีพี่ชายชื่อปืนตัวเองชื่อระเบิดโกนแบบเปิดแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคาแรคเตอร์ของพวกเรากันเองด้วยพวกผมอ่ะมันมีคาแรคเตอร์การชอบทำโฆษณาแบบเอาออฟคอนโทรลหมายความว่าคือชอบทำเหมือนวางตัวเองเป็นเหมือนกองโจรคาแรคเตอร์เวลาคิดงานหรืออะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบเราไม่ได้คิดจากมีเดียมหมายถึงว่าสื่อเป็นหลักแต่เราคิดจากไอเดียที่ว่าทำไงมันถึงจะไปแบบเหมือนแบบวินาศกรรมหัวใจไม่ได้หัวใจคอน sumer ได้อะไรเงี้ย feeling มากคือมันเหมือนแบบคือการทำโฆษณามันก็คล้ายการทำอะไรที่มัน impact ทุกอย่างเกิดขึ้นมาเวลาแล้วอะไรที่มัน impact มันมักจะเกิดมาจากอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดอ่ะอยู่ดีๆคุณใช้ชีวิตอยู่คุณก็จะเจอแอดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณลืมไม่ลง feeling เป็นแบบนั้นจุดเริ่มต้นทีนี้พอต้องมาทำออฟฟิศที่เนี่ยbrief กับทางยุ่นยังไงฮะโอ้ยสนุกมากสนุกจริงขอเกริ่นก่อนนิดนึงว่าผมทำเอเจนซี่ขึ้นมาเป็นของตัวเองอ่ะผมมีคนก่อนสถานที่คือมีกลุ่มคนที่เราจะออกมาทำอะไรด้วยกันก่อนคนทำงานเราเป็นศูนย์กลางอ่ะตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นคือแปลว่าพวกคุณอ่ะก็ทำงานเพื่อสร้างออฟฟิศหมายถึงตัวออฟฟิศที่มันเป็นแบบปูนหินเหล็กนะก็เลยบอกน้องทุกคนว่าพวกมึงไปทำ proposal มาว่าอยากได้อะไรมันเหมือนละเอียดมากเพราะว่าละเอียดว่าก็คือกลายเป็นว่าทุกคนอยากได้อะไรในออฟฟิศเดี๋ยวก็ list มาหมด list มาทุกคนเลยนะผมให้ความสำคัญกับทุกคนแล้วผมก็ถึงค่อยเอา requirement เหล่านี้มานั่งคุยกับยุ่นว่ายุ่นพี่มีโจทย์นี้ว่ะยุ่นแล้วก็เยอะหน่อยนะเพราะคนพี่มันทุกคนมันแบบทุกคนมีเรื่องราวทีนี้หลังจากที่ได้ลิสต์จากน้องๆมาแล้วก็เป็น10คนเหมือนกันยุ่นไปทำยังไงฮะจริงๆต้องบอกว่าความที่มันเป็นเอเจนซี่โฆษณามันต้องการอะไรที่พิเศษต้องการอะไรที่อาจจะแบบมีความเป็นครีเอทีฟมากขึ้นด้วยนะใช่ค่ะก็หลังจากที่ได้ requirement มาจริงๆอย่างแรกคือรู้ข่าวรู้เรา100 ครั้งชนะ100 ครั้งพี่ไปอ่านสัมภาษณ์ทุกอันที่พี่เบิร์ดสัมภาษณ์นี่ทำกันบ้านรู้เราต้องไปรู้ด้วยว่าคีย์เวิร์ดสำคัญที่เขาพูดทุกครั้งอ่ะมันคืออะไรกันแน่ซึ่งตอบเหมือนกันไหมเหมือนจะแบบไม่ตอบไม่เหมือนกันแล้วมาสื่อคนเพราะว่าเป็นคนไบโพล่าคุณตอบไม่ตอบเหมือนเลยได้คีย์มาว่าจริงๆแล้วเขาเล่นกับ subculture เพราะว่าในแทบทุกบทสัมภาษณ์เขาจะพูดเรื่องทำไมเราไม่ขายโหมดมาโครในกล้องถ่ายรูปอะให้ชมรมพระเครื่องวะในเมื่อแบบว่าชมรมพระเครื่องอะก็ต้องถ่ายซูมเหมือนที่คนถ่ายดอกไม้ด้วยโหมดมาโครเราก็โอเคแน่ๆอันนี้แหละขีดเส้นใต้ซึ่งอธิบายนี่ก็คือมันเป็นเหมือนวัฒนธรรมย่อยๆใช่ไหมใช่เป็นแบบวัฒนธรรมไม่ย่อยความบ้านๆที่แบบเหมือนมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราแต่ว่ามันก็จนมันกลายเป็นวิถีชีวิตซึ่งนี้คือเป็นแนวทางการทำงานของเอเจนซี่ด้วยใช่สนใจในกลุ่มสนใจเล็กๆอ่ะจริงมันสนุกเราไม่ได้แมสนะเราพยายามจะเจาะดูว่าเล็กมันมีอะไรใช่ซึ่งแบบเหมือนยุ่งก็เห็นแล้วว่าจากโฆษณาพอเขาใช้ approach แบบเนี้ยมันทำให้งานเขาโดดเด่นขึ้นมาแบบมีคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าต้องเอาตรงเนี้ยมา develop ต่อแทนที่เราจะไปหา reference ที่เป็นรูปงานออกแบบไม่ทำเลยเป็นโปรเจกต์อะไรที่ไม่ทำเลยแต่ว่าไปดูหนังยิ่งไปดูหนังมา4เรื่องดู Star Wars Inception ดูมือปืนโลกจันทร์แล้วก็ดู Mission Impossible ประมาณนี้ค่ะทำไมถึง4เรื่องนี้4เรื่องนี้เพราะว่าพอเขาเมนชั่นว่าเขาเป็นแบบเหมือนทำงานสไตล์แบบกองโจรกลุ่มเล็กๆเป็นแบบ Special Force อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือจริงๆแล้วพวกหนังประมาณเนี้ยมันคือเรียกว่าอะไรถ้าจะเป็นพงศาวดาร
subculture อ่ะก็เลยแบบไปดูว่ามันมีอะไรที่มันเป็นวัฒนธรรมร่วมระหว่างความเท่กับความ subculture บ้างค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าให้ย้อนไปตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยอ่ะก็จะเห็นว่ามันมีการคิดเรื่องของเรียกว่าอะไร first impression หรือเป็นกิมมิคอะไรบางอย่างที่จะเซอร์ไพรส์คนเหมือนกันนะใช่ให้เล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะออฟฟิศอยู่ชั้น3เนาะลูกค้าเวลาขึ้นมาก็จะ perception มันจะเป็นการเดินขึ้นมาในตึกแถวธรรมดาแล้วอยู่พอขึ้นมาชั้น3จากบันไดปุ๊บก็จะเห็นอะไรดำๆวะนิดนึงเป็นมุมเล็กๆอันนี้เราเริ่มทักผู้คนละว่าแบบเราอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งเข้ามาเขาก็จะเจอเหมือน statement แรกของเราว่าเฮ้ยมันเหมือนจะเท่แต่กูก็บ้านว่ะเพราะว่าเราใช้แบบไอ้ประตูเหล็กยืดอะค่ะที่เห็นทุกๆแบบประตูที่มีทุกบ้านห้องแถวด้วยห้องแถวอย่างเงี้ยแบบเหล็กยืดเป็นประตูออฟฟิศเพราะว่าเรียกว่าอะไรอะไฮเทคเกินก็ดูแลยากอะหรือว่าจะไปปิดหมดก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ยังสมมติประชุมเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าแบบมีคนเข้ามาว่าฉะนั้นเรามีประตูสองชั้นคือประตูเหล็กเนี่ยแล้วก็ประตูที่เข้ามาห้องประชุมกับเข้าออฟฟิศค่ะซึ่งเข้ามาเนี่ยสิ่งที่คนที่ไม่ใช่คนในออฟฟิศจะเห็นแค่ประตูเดียวคือประตูกระจกของห้องประชุมเราอยากพูดสเตทเมนต์แบบกับลูกค้าตั้งแต่ต้นคือก้าวแรกที่เขาเดินเข้ามาจะเข้าห้องประชุมอ่ะเขาจะเหยียบโดนกับระเบิดซึ่งไอ้กับระเบิดที่ว่าเนี่ยมันคือเหมือนเป็นฝาท่อที่เราใส่แบบคัสตอมโค้ดที่พี่เบิร์ดชอบเอาไว้มันคือ only boring people are bored อธิบายนะคะเจ้าของโค้ดจริงๆไปเจอคำนี้มาแหละไม่ได้คิดเองแต่ว่าผมรู้สึกว่าคือมันแปลว่ามีแต่คนน่าเบื่อคนนั้นแหละที่พูดเบื่อในมุมเรานะเรารู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรทุกอย่างอ่ะเราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อแล้วชีวิตเราด้วยแหละเราแบบมันคอยเตือนเราเสมอว่าอย่าทำอะไรน่าเบื่อพอแบบเขาคาแรคเตอร์ชัดอะยุ่งเลยรู้สึกว่าลูกค้าต้องได้รับรู้แบบคาแรคเตอร์ตั้งแต่ก้าวแรกอะว่าเคยถ้าทำงานด้วยกันอะเราแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เข้ามาคุณติดกับระเบิดในก้าวแรกแล้วพอเหยียบไปปุ๊บมันก็จะมีไฟขึ้นมาสีแดงซึ่งถ้าคนในออฟฟิศเขาจะเดินอ้อมอยู่แล้วเขารู้ไงแต่ว่าคนที่เป็นคนนอกเนี่ยไม่รู้ก็จะแบบโดนแล้วใช่คนในออฟฟิศก็จะรู้ว่าอ้าวไฟแดงติดคนอื่นมาแล้วก็เข้ามาในห้องประชุมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งห้องประชุมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราดูหนังแต่เราไม่ได้หารูปที่เป็นรูปดีไซน์เป๊ะๆมาอะไรเงี้ยอย่างห้องเนี้ยมันเป็นรูปผสมระหว่าง Star Wars กับ Inception ค่ะยังไงฮะอันนี้ให้อธิบายนิดนึงได้เลยก็คืออย่าง Star Wars คือเราก็ไม่ได้คิดจะแบบยกแบบ Star Destroyer นึกออกแล้วเพราะว่ามีแผงไม่แต่ว่าคืออยากให้มันได้ฟีลเหมือนความเป็นวอลลุ่มของยานเพราะว่านี่ก็คือถือเป็นวอลลุ่มของออฟฟิศเหมือนกันเพื่อที่จะแบบคุยเรื่องไอเดียนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่เราได้มาจาก Star Wars มันคือเรื่องวัสดุเรื่อง mood and tone อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าใครดู Star Wars จะเห็นว่ามันจะเป็น combination ระหว่างของที่มันแมทกับของเงาเพราะฉะนั้นที่เห็นน่ะก็คือเราเท่ด้วยสีดำแหละทั้งห้องแต่ว่าส่วนของฝ้าเนี่ยคืออยากให้มันดูแบบดูวิ้งขึ้นมาแต่ว่าเราเป็นคนแบบงบจำกัดนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ใช้บาริโซแบบที่พวกแบบออฟฟิศหรือว่าที่อื่นที่เขามีเงินแบบเยอะๆทำอันนี้คือที่เห็นคือหลอดไฟแลมตันหมายถึงว่าเป็นแบบเป็นแผ่นไฟธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่าเรามาเรียงเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้แล้วก็เราจบด้วยวัสดุที่เป็นจริงๆมันเป็นตัวจบกระเบื้องเป็นตัว U สแตนเลสซึ่งแค่เนี้ยมันก็คือเรายิงขึ้นไปอ่ะมันได้เอฟเฟกต์ความเงากับไฟที่สว่างแบบประมาณ feeling volume แล้วก็หนังอีกเรื่องนึงที่เรามาผสมคือ Inception มันคือพาร์ทนึงของมันคือการลวงตามันจะในหนังจะมีสถาปนิกอยู่คนนึงที่เขาต้องเป็นคนสร้างเมืองขึ้นมาทีเนี้ยห้องเนี้ยมันเป็น public ก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้มันทึบหมดทั้งห้องแต่ว่าจะทำยังไงให้มันยังมี privacy อยู่เพราะฉะนั้นคนที่เป็น public เข้ามามีโอกาสเห็นออฟฟิศเรานะเห็นนิดนึงแต่ไม่มีทางเข้าไปได้คุณเห็นนะแต่คุณเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเราลวงตาคุณอยู่เพราะคุณไม่รู้ว่าทางเข้าจริงๆมันอยู่ตรงไหนกันแน่อันนี้มันจะเป็น reference มาจากซีนที่เขาไปเดินตรงแบบสะพานข้ามแม่น้ำที่ปารีสกันอะไรเงี้ยที่เปิดเป็นกระจกเนี่ยอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีนะแล้วก็รู้สึกว่าทำให้ออฟฟิศมันไม่เทิบด้วยไม่เทิบใช่ครับทีนี้อย่างหนึ่งคือเก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยมันมีหลากหลายแบบเลยอันนี้เห็นว่าก็มีแบบไอเดียซ่อนอยู่เหมือนกันฮะใช่เราชอบเห็นในพวกแบบ reference design อ่ะแล้วเขาชอบแบบมิกเก้าอี้กันตอนแรกเลยอ่ะแค่คิดว่ามัน
สวยดีแต่ว่าพอเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันตรงกับคาแรคเตอร์ของพวกเราที่เราคือผมชอบความ diversity มากแล้วเราก็เคยได้ยินเรื่องนึงของถ้าจำไม่ผิดคือ Amazon ในห้องประชุมอ่ะเขาจะมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเก้าอี้ว่างเวลาเขานั่งประชุมกันแล้วเขาคิดอะไรไม่ออกเขาจะหันไปมองที่เก้าอี้ตัวนั้นเขาบอกว่าเก้าอี้ตัวนั้นน่ะคือเก้าอี้ที่เป็นตัวแทนของคอน sumer คือสมมติว่าเรากำลังคิดอะไรไม่ออกเรากำลังไม่รู้ว่าเรากำลังจะแบบไปทางไหน เราลองมองไปที่คอน sumer แล้วลองคิดแทนเขาว่าเขาจะคิดยังไงเพราะเขาคือแล้วมันก็รีเฟล็กกลับมาที่เราว่าว่ะผมก็เลยอยากให้ห้องเนี้ยเป็นเก้าอี้ที่ไม่เหมือนกันเลยแล้วมันเลยพิเศษความเป็นเหมือนแบบว่าคนแต่ละแบบในนี้มันมีเก้าอี้ที่แพงแล้วก็เก้าอี้พลาสติกกระโหลกกะลาแต่ว่าเป็นสีเดียวกันนะคือมันก็คือผสมคาแรคเตอร์ของคนเพราะเวลาเราทำงานโฆษณาเราทำกับคนหลายทาร์เก็ตหลายแบบแล้วถ้าลูกค้ามาเราก็จะอาจจะให้เขาลองนั่งเก้าอี้สักตัวนึงที่เป็นตัวแทนของทาร์เก็ตหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีโอเคฮะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนแรกเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูส่วนต่อไปนะซึ่งพี่ถือว่าพี่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปนะได้ถ้าเป็นคนอื่นจะไม่ได้เข้านะโอเคฮะเดี๋ยวให้เบิร์ดกับยุ่นพาไปครับตอนนี้เข้าไปแล้วนะใช่ซึ่งพอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยนี่ก็คือห้องที่เมื่อกี้เรานั่งกันอยู่ใช่ค่ะโอ้พอเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยสเปซมันทะลุไปก็กว้างเหมือนกันนะแล้วก็เดี๋ยวให้เล่านิดนึงว่าวางแปลนยังไงครับได้ค่ะก็คือต่อจากเมื่อกี้เนาะพอเราบอกว่าเราอินสไปร์นำจากเรื่องหนังมันจะมีหนังที่ชื่อมือปืนโลกพระจันทร์เงี้ยว่าที่คนอาจจะงงว่าแล้วดูทำไมวะแต่จริงๆคือเราดูเพื่อที่จะได้รู้ว่าหนังสายลับที่เป็นซับคัลเจอร์ของไทยอ่ะเทียบกับแบบอินเตอร์แล้วอ่ะมันมีอะไรที่อินเตอร์เซ็กกันบ้างวะอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งหนึ่งที่แบบเห็นเทียบซีนกันได้เลยระหว่าง Inception กับมือปืนโลกพระจันทร์อ่ะมันคือ Open Plan คือคนเพราะว่าพอทำงานกันเป็นกลุ่มกองโจรเล็กๆแปลว่าทุกคนต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็คอนเนคกันหมดตลอดเวลาทีนี้มันก็เลยนำมาสู่ Open Plan ของที่นี่แต่ว่าในความ Open Plan อ่ะเราก็ยังมีการจัดโซนอยู่นิดหน่อยก็คืออย่างฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น AE แล้วก็ตรงกลางเป็นพี่เบิร์ดแล้วก็ฝั่งขวาจะเป็นฝั่ง Creative ค่ะคือจริงๆพี่เบิร์ดแล้วก็เทกาใหญ่มากที่บอกว่าต้องมีที่นอนที่อะไรใช่ทุกอย่างที่เป็น requirement อยู่ก็จะอยู่ตรงนั้นใช่ซึ่งตอนแรกห้องพี่เบิร์ดเนี่ยคิดว่าจะเปิดทุกด้านเลยเหมือนกับว่ามีฝั่งสองฝั่งที่เห็นฟิกอยู่ตอนนี้ก็จะต้องเปิดปิดได้แต่ว่าฟิกไว้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีโอกาสที่จะต้องปิดห้องเพราะว่าอันนี้ก็ใช้เป็นห้องประชุมเล็กได้เหมือนกันตอนแรกผมบอกเอกสารขอเปิดแต่ว่ายุ่นก็แนะนำว่าปิดไว้ก็ดีกว่านะอะไรเงี้ยก็ซึ่งมันก็ดีกว่าจริงแต่จริงๆก็จะค่อนข้างต่างจากคนอื่นที่จริงๆห้องบอสอ่ะมันควรจะต้องใช่ป่ะอาจจะไปอยู่ในมุมที่แบบว่าส่วนตัวหน่อยไม่ได้ว่าเข้าถึงโดยง่ายแต่นี่คือเปิดตัวเข้ามานี่เจอเลยนะใช่มันก็เป็นเมสเสจของเขาเหมือนกันก็คือสิ่งที่เบิร์ดต้องการใช่ชอบคอนเนคตั้งแต่เริ่มทำงานมาพอเริ่มมีห้องของตัวเองจริงๆเราไม่ค่อยได้อยู่ในห้องส่วนใหญ่จะอยู่กับน้องๆอยู่กับทีมเป็นคนใหญ่เลยตั้งแต่มีห้องผมไม่เคยปิดประตูเลยหมายถึงว่าตั้งแต่ทำงานเพราะว่ามันเป็นเหมือนสเตทเมนต์ว่าทุกคนเดินเข้ามาคุยกับเราได้ตรงนี้ก็จะเป็นบานเฟียมแต่ก็แค่ฝั่งเดียวนอกนั้นก็คือฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับถ้ายุดเล่าดีเทลให้ฟังนิดนึงไหมครับว่าอย่างตัวพวกประตูบานเฟียมเหล็กตรงนี้ได้ค่ะได้จริงๆของพวกนี้ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากพวกบ้านเก่าอะไรพวกนี้แหละค่ะที่แบบก็มีใช้เหล็กใช้แบบเหล็กเจาะรูหรืออะไรพวกนี้อันนี้คือเอามาทำตามแบบแต่ละที่ที่มันเหมาะสมเนาะอย่างไอ้บานเฟียมเหล็กเนี่ยก็คือต้องขอบคุณแบบทีมช่างมากๆที่คัสตอมให้เพราะว่ามันใหญ่กว่าปกติคือปกติอ่ะมันก็ไม่ควรเกิน60อันนี้ฟิตติ้งจะรับไหวใช้ฟิตติ้งทั่วไปได้แต่อันนี้คือเขาต้องมาแบบคัสตอมใหม่หมดเลยเหมือนไอ้พวกฟิตติ้งที่เห็นเนี่ยคือคัสตอมแบบลองกันหลายแบบมากกว่าจะมาเจออันนี้คือช่างคอนเฟิร์มด้วยกันที่ช่างอ่ะขึ้นไปยืนบนนี้แล้วขย่มไปดูแบบว่าโอเครอดแล้วถึงแม้ว่าจะมีรางรับแค่แบบข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างที่ยุ่นบอกก็คือใช้พวกฟิตติ้งแบบอาจจะบ้านๆง่ายๆแต่ก็ถูกคัสตอมไมซ์เพื่อให้มันใช้งานได้จริงใช่จากส่วนของประตูนะฮะเรามาดูโต๊ะกันบ้างเฮ้ยขามันเก๋ดีนะอันนี้คัสตอมอีกแล้วใช่ไหมฮะคัสตอมค่ะไม่ได้ซื้อเพราะว่าพอถึงเฟอร์นิเจอร์งบก็แบบซื้อควีสเหลือไม่เยอะแล้วแต่ว่าเราจะต้องเป็นคนงบเยอะแต่เท่
มีเทสคือจริงๆอันเนี้ยมันเจอตามถนนเลยแบบว่าพ่อค้าแม่ขายเขาก็ใช้ดีเทลนี้เหมือนกันในการทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมันก็สับ culture นี่หว่าแล้วมันเป็นเมสเสจของพี่เบิร์ดเหมือนกันถ้าเขานั่งทำงานบนนี้นี่คือโต๊ะของเขารากฐานการทำงานของเขาอะมันคือสับ culture นั่งอยู่บนสับ culture เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่ามันดีทั้งเรื่องแบบเรื่องงบแล้วก็เรื่องเมสเสจก็เลยคัสตอมเหล็กเจาะรูเนี่ยมาเป็นขาโต๊ะแล้วก็นอกจากนั้นอ่ะก็ยังแอพพลายไปที่พวกฟาซาดอีกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพอระวาง condensing unit อ่ะอยู่ที่ระเบียงทางโครงการก็กลัวว่าจะไม่เรียบร้อยก็เลยไปขอให้แบบช่วยทำแผงกั้นหน่อยได้ไหมแต่ว่าคันที่เราจะไปซื้อแบบว่าแผงกั้นแบบเจ้าใหญ่ๆอ่ะก็อาจจะตึงไปสำหรับการทำแบบแค่บางแอร์เนาะแต่ทีนี้เรามองว่าเฮ้ยเราก็มีอยู่แล้วเราก็อยาก repeat pattern มันให้มันเมสเสจมันชัดเราก็เลยใช้อันเนี้ยไปทำฟาซาดด้วยคือนอกจากตัวมันอะหน้าตามันมีคาแรคเตอร์แล้วว่าเงามันก็มีคาแรคเตอร์คือถ้าสมมติว่าคนอื่นใช้พวกระแนงค่ะเงามันก็จะเป็นเหลี่ยมใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเวลาตอนบ่ายแดดมันส่องเข้ามาโดนที่ผนังหรือที่พื้นเนี่ยเราจะเห็นรอยเป็นเส้นป่าซึ่งเวลาสมมติคิดภาพว่ามีคนมาที่นี่อ่ะแล้วถ่ายอ่ะเราก็จะรู้ว่าเขามาที่นี่เพราะมันมีแค่ที่นี่ที่ใช้อันเนี้ยเป็นฟาซาดใช่แต่ก็ถือว่าแบบเหมือนเลือกหยิบของมาใช้เก่งนะแล้วก็แบบภายในงบที่มันจำกัดอ่ะแต่ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีฮะโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราขยับไปดูโซนด้านในเป็นของครีเอทีฟใช่ไหมฮะใช่เดินเข้ามาก็จะเริ่มเห็นสเปซมากขึ้นนะครับอย่างภายในเนี่ยจะเห็นว่าตัวแนวผนังมันมาแล้วมันก็เฉียงๆแบบนี้นะใช่ค่ะก็คือเป็นฟอร์มอาคารภายนอกอย่างนี้เลยใช่เป็นตึก6 มุมตอนแรกมันก็จะเป็นห้องเล็กๆ3 ห้องแล้วเราก็เลยทุบติดกันทุบทะลุเพื่อจะได้โอเพนแพลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนแรกอ่ะมันเป็นผนังแล้วก็มีหน้าต่างเล็กๆเป็นหน้าต่างไม้แค่ครึ่งเดียวแต่ว่าจาก requirementอันเป็นลิสต์ยาวๆเนี่ยก็บอกว่าหนึ่งในนั้นคือบอกว่าขอหน้าต่างใหญ่เราก็เลยโอเคจัดไปทุบให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเหลือเสาเดิมแล้วก็ฟิลด้วยกระจกใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะครับทีนี้ถ้าไล่มาก็คือตรงนี้คือเป็นโต๊ะพนักงานหลักครีเอทีฟนะครับใช่ค่ะอันนี้รองรับได้ประมาณเท่าไหร่8 ถึง 10อะไรอย่างงี้ลงดีเทลโต๊ะนิดนึงฮะอันนี้ก็คัสตอมอยู่แล้วคัสตอมเพราะว่าคือโต๊ะไซส์ประมาณนี้ถ้าปกติถ้าเป็นงานไม้ดีๆมันก็คือ3เป็นมินิมัมไปถึง 50,000 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราคิดว่าการไปซื้อ2สำเร็จรูปมามันก็ไม่ตอบโจทย์ความเป็นครีเอทีฟก็เลยทำยังไงก็ได้ให้โต๊ะ2ตัวนี้จบในราคาตัวละ 15,000 อันนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าแบบทำไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคงั้นเริ่มที่บางโพไปซื้อท็อปก่อนมันจะมีอยู่ 2-3 เจ้าแหละที่ขายไม้เป็นพาเนลอย่างเงี้ยค่ะใครสนใจก็ DM เดี๋ยวบอกครั้งนี้ไว้แล้วกันแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีความหนาของไม้ให้เลือกเนาะอันเนี้ยไม่หนามากน่าจะแบบ15แต่จริงๆถ้าจะดีสัก20ก็ดีอาจจะแบบจะได้แน่นๆหน่อยอะไรเงี้ยส่วนพวกไม้ก็ลองดูลายที่ชอบก็ได้ค่ะว่าแบบชอบไม้ไวโอ๊กหรือว่าไม้แอชอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ทำเฟิร์มมันจะเป็น2ตัวนี้อะไรเงี้ยแล้วก็สมมุติถ้าเป็นคนที่รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากสเปนแพงมากกับการที่เป็นไม้จริงทั้งผืนมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าไม้จอยเนี่ยอันนี้ก็คือใช้ไม้จอยมาทำคือเขาเอาเศษไม้มาประสานใหม่เนาะก็จะช่วยประหยัดได้มากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างท็อปอันเนี้ยก็ชิ้นละประมาณ 3,000 บาทค่ะแล้วก็เอาไปแล้วก็เจก็จะบอกว่าหนูเอาไปตัดร้านนู้นเข็นรถเข็นซื้อไม้ร้านนี้แต่ไปตัดร้านนู้นจัดใหญ่ๆแล้วก็ต้องไปอย่างเงี้ยใช่ตัดร้านใหญ่ๆคือเขาก็ให้เด็กร้านเนี้ยยกไปให้ร้านนู้นตัดให้เสร็จแล้วเขาก็เรียกตุกๆให้ว่าเอาหนูขึ้นหลังคาตุกๆไปอันนี้ก็คือแบบวิธีที่แบบประหยัดที่สุดละมาถึงนี่ก็ให้ช่างช่วยยกขึ้นมาส่วนขามากับคนละที่ขานี่มาจากวงเวียน22ขานี้เล่นอีกวัสดุหนึ่งอีกวัสดุหนึ่งคือก็เลยเป็นคอมบิเนชันของท่อสแตนเลสแล้วก็เป็นแบบฉากเพราะว่าเอาฉากมาประกบกันเงี้ยแล้วก็ลอยน็อตเข้าอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็จะเห็นดีเทลว่ามันจะมีอยู่แท่งหนึ่งตรงกลางที่ลอยใช่แท่งที่ลอยเนี่ยก็คือเพราะว่าโต๊ะทำงานมันต้องมีปลั๊กแต่ว่าเรารู้สึกว่าเพนของออฟฟิศหลายๆที่มันคือการที่ปลั๊กมันยัวเยี้ยเป็นงูอยู่ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยก็คือคิดว่าจะทำยังไงให้จากจุดปลั๊กที่อยู่ตรงผนังมันมาถึงโต๊ะตรงนี้ได้โดยที่มันไม่แบบวิ่งสายหรือว่าต้องมีที่ครอบมาที่พื้นเพราะฉะนั้นยุ่นเลยมองว่ามันต้องเลื้อยจากขาขึ้นไปที่ท็อป
สลับกันเนี้ยก็เลยเว้าตรงกลางให้เพื่อที่ให้เอาไฟรอดได้ทุกขาค่ะแล้วก็ลายต่อกันไปแล้วก็ใช้ไอ้ที่รัดของอ่ะที่เราเห็นทั่วๆไปในแบบไซต์ก่อสร้างอะไรเงี้ยเอามารัดเพื่อแบบยึดไอ้สายไฟให้มันแนบกับขาครับทีนี้พอขยับมามุมนี้ก็เป็นอีกมุมนึงที่เหมือนเป็นแบบมุมนั่งเล่นนะมีโซฟาแล้วก็จะเชื่อมต่อกับโต๊ะกินข้าวใช่อย่างตอนคิดมุมนี้นี่มันมาไงเปิดแบบเป็นรีควายของน้องอีกหรือเปล่าฮะรีควายเป็นของน้องจริงๆอยากมีที่พักผ่อนเป็นโซนหนึ่งคือโซฟามันค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าใช้ได้ทั้ง2ฟังก์ชันแต่ครั้งบางทีทุกคนก็มานั่งแบบนั่งคุยกันเล่นๆคือมันเหมือนแบบข้างๆในที่ทำงานอ่ะแล้วขยับมาอีกที่หนึ่งก็เป็นที่แบบเอละแล้วเราก็รู้สึกใกล้กันมากก็รู้สึกสบายว่าแบบบางทีมันก็มานั่งตรงเนี้ยแล้วก็คุยงานกับตรงนู้นมันมูฟง่ายแล้วมันเลยกลายเป็นกึ่ง2ฟังก์ชันว่าทำงานได้ด้วยพักผ่อนได้ด้วยคือตอนเย็นก็มูฟมานั่งตรงนี้กินอะไรชาเขียวชาเขียวซึ่งก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันเป็นรูปแบบออฟฟิศที่ก็ตั้งใจให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้ว่าคุณต้องนั่งประจำโต๊ะนะอันนี้คือเราไหลไปได้หลายส่วนเลยครับแล้วก็ขยับมาก็มีโต๊ะกินข้าวแล้วก็ส่วนของเคาน์เตอร์มีที่ชงกาแฟมีอะไรแบบนี้นะเป็น requirement บอกว่ามีขีดเส้นใต้เลยขอที่เคาน์เตอร์ชงกาแฟคือเคาน์เตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อชงกาแฟอันนี้คือแบบมีดริปมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยฮะมีค่ะขนมาจากบ้านกันเองอ๋อเหรอใช่แล้วก็มีชั้นวางเครื่องดื่มชั้นวางเครื่องดื่มแบบเพราะว่าแบบออฟฟิศนี้คือ requirement อีกเหมือนกันบอกว่าอยากจะแบบปาร์ตี้ด้วยเพราะฉะนั้นพวกเฟอร์เลยพยายามแบบเป็นลอยตัวแล้วไม่ยึดอะค่ะเผื่อว่าแบบถึงตอนที่ปาร์ตี้มันจะได้ move ได้อะไรเงี้ยส่วนท็อปก็ทำเป็นสแตนเลสอะไรเงี้ยเพื่อให้มันทนเพราะว่าคนออฟฟิศอะเหมือนว่ามันพอมันไม่ใช่บ้านทุกคนจะไม่ระวังกับการใช้ของขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็จะพอเป็นท็อปสแตนเลสเราก็จะสบายใจขึ้นว่าแบบน้ำไม่ซึมไม่บวมอะไรเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่พี่เห็นเป็นร่องรอยของอาคารเดิมที่น่าสนใจก็คือพื้นหรือว่าเสาต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราทำมีอะไรบ้างฮะถ้าอันเนี้ยเราเก็บพื้นเดิมไว้ค่ะเพราะว่าคิดว่าใช้ได้เนาะแล้วมันคลาสสิกดีที่มันจะเป็นแบบตอนมาดูก็รู้สึกว่าชอบพื้นกันตั้งแต่แรกเลยคือเก็บพื้นไว้เลยแล้วก็ที่เอาห้องนี้ด้วยเพราะมันมีเสากลมใช่คือเสากลมกลางบ้านเนี่ยชอบมากคือเราชอบความเสาลอยทั้งที่บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่มีเดี๋ยวจะได้โล่งๆนะใช่อันนี้คือขอเก็บไว้ใช่แล้วก็จริงๆแล้วสีอ่ะเขาทากันไปแล้วรอบนึงค่ะหมายถึงว่าตัวของเจ้าของพื้นที่เดิมมันจะเป็นสีขาวอมครีมนิดนึงแต่ว่าเรามองว่ามันเรียบร้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วนี่เคยไปแบบช่วยอาจารย์ทำรีเสิร์ชตึกเก่าเขาจะพูดเรื่องร่องรอยของการเวลาพาทินาออฟไทม์เงี้ยเราก็รู้สึกว่าตึกแถวมันมี development ของมันอยู่แล้วแหละในแต่ละช่วงเวลาเพราะฉะนั้นเราก็เลยลองลอกดูว่าเราเห็นเลเยอร์อะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าแต่ละเสาอะลอกไปแล้วก็จะเจอขาวฟ้าเขียวซึ่งคิดว่ามันน่าจะมากันคนละยุคก็จะทำให้เห็นว่าตึกเนี้ยมันมีพัฒนาการผ่านเวลามาอะไรเงี้ยแล้วเราที่เป็นยุคใหม่อะเราก็มาเสียบแบบเข้มๆแล้วเป็นคอนทราสต์ให้ตัดไปเลยให้รู้ว่าอันไหนแบบใหม่หรือว่าเก่าแต่ว่าอยู่ด้วยกันได้แบบคืนค่ะนี่น่าสนใจแต่ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะใช้เวลาที่เราจะช่างคิดมากเพราะว่าแบบน้ำยาขัดอะมันแรงแต่ช่างก็ทำให้ขัดแล้วก็ลองพื้นปูนเก่าก็จะทำให้เวลาเราไปจับมันก็จะไม่มีฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ายังเห็นแบบเป็นแพทเทิร์นที่ขัดออกมาอยู่อะไรเงี้ยใช่แล้วก็ไฟด้วยอะไรเงี้ยคือเหมือนไม่อยากแปะดาวไลท์เป็นแบบเป็นจุดๆเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะปรับพื้นที่ยังไงให้มันเหมาะสมกับจำนวนคนหรือฟังก์ชันนะก็เลยใช้เป็นแทร็กไลท์เพื่อที่จะบิดเขาได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่เราเห็นแทร็กไลท์เยอะเกินไปอ่ะมันก็จะกวนตาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยจะพยายามหลบแท็กไลท์ไว้หลังคานในส่วนต่างๆที่ซ่อนได้ยกเว้นตัวที่อยู่บนครีเอทีฟเพราะว่าเขาต้องใช้ไฟแบบไดเรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับตอนนี้ก็มาถึงมุมสุดท้ายนะครับเป็นมุมที่ไฮไลท์เดี๋ยวเราอินเสิร์ตน้องคนนี้เขาขอเตียงหน่อยได้ไหมขึ้นมาจริงๆก็เป็นเตียงที่นอนได้จริงแต่ว่าจริงๆมันอาจจะไม่ได้ยืดขาได้เต็มที่นะใช่แต่ก็สามารถมาเอกเขนกได้แล้วก็มันก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่ทำให้ออฟฟิศมันก็มีสีสันแล้วมันก็ตอบความต้องการที่หลากหลายนะใช่ค่ะแล้วก็อย่างบันไดนี้นี่คือเพราะว่ามันมีพื้นที่เก็บของด้วยใช่ค่ะมีพื้นที่เก็บของทั้งอันนั้นแล้วก็จะสไลด์มาจนถึงนี่แล้วก็หยิบของฝั่งนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะครับจริงๆทั้งโซนเนี้ยค่ะตั้งใจใช้แบบพวก
วัสดุก่อสร้างอะที่เราเห็นกันอยู่ทั่วๆไปอะแล้วเอามาลองมาจัดเรียงใหม่อย่างอันนี้ก็คือบล็อกช่องลมที่ว่าคนเห็นเยอะนั่นแหละแต่ว่าคือโจทย์มันคือความออฟฟิศอะที่เก็บของมันต้องมีไงแต่ว่าตอนนี้เรามี Open Plan เยอะมากยุ่งก็เลยพยายามทำยังไงก็ได้ให้เรา integrate อะ storage เข้าไปใน elements ต่างๆของออฟฟิศให้ได้อะไรเงี้ยแล้วนี้เวลาเราจะเอาของก็คือยกแผ่นนี้ขึ้นใช่ค่ะใช่แล้วก็คือนี่ก็เก็บของได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นที่วางของเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่ชอบเพราะว่าเวลาเราเอาของมาเก็บอ่ะคือตอนแรกอ่ะถ้าคิดง่ายๆอ่ะเราก็คงจะปิดช่องลมมันใช่ป่ะหมายถึงว่าหาอะไรมาปิดสีดำมาปิดเพื่อไม่ให้มันของแต่จริงๆแล้วเสน่ห์ของการที่มันมองออกไปแล้วมันเห็นของมันใกล้มันโชว์ดีเทลอะไรบางอย่างของมันกลายเป็นพิกเซลอะค่ะหรือว่าเพราะมันแรนดอมสตาฟอยู่ข้างล่างสีแดงสีน้ำเงินหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะเห็นแบบจุดสีขึ้นมาอะไรเงี้ยสนุกดีในความแบบแรนดอมกลายเป็นมันมีหลายเอลิเมนต์ที่น่าสนใจแล้วก็พอเรายิ่งดูนะใช่มันทำให้มันไม่เบื่อแล้วก็ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นราง C channel ซึ่งปกติเขาก็จะเอาไว้แบบร้อยพวกเนี่ยงานระบบข้างบนฝ้าแอร์หรือว่าไฟอะไรเงี้ยค่ะเอาไว้เดินพวกเนี้ยซึ่งมันเป็นดีเทลที่เราเคยเห็นแหละแต่เราจะนึกไม่ออกแล้วก็นึกไม่ออกว่าแล้วมันทำอะไรได้อีกวะอะไรเงี้ยก็เลยใช้ C channel แล้วก็อินทิเกรตแบบ LED เข้าไปเพราะว่ามันมีช่องของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบโชว์ของได้หรือว่าเป็นเชลฟ์หนังสือได้ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเป็นที่นอนแต่จริงๆที่นอนอะสเกลเนี้ยยุ่นรับรู้มันจากการนั่งรถไฟนะเวลาเรานั่งรถไฟตู้นอนอ่ะมันจะมีวอลลุ่มที่เราถ้าเราไม่นั่งเราจะไม่รู้ว่าวอลลุ่มวันเนี่ยคนไม่อยู่ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าอันเนี้ยรีเช็คไซส์ได้ว่าแบบโอเควอลลุ่มนี้คนอยู่ได้แล้วก็ความต้องการใช้เตียงอ่ะมันแค่สเปซแค่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเรายังเหลือข้างบนกับข้างล่างอ่ะเก็บของได้อีกอะไรเงี้ยมุมนี้ก็เลยเหมือนเป็นการแบบจับของที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะมาหมุนใหม่ให้มันแบบตอบโจทย์แล้วก็ดูดีหรือว่าไฟข้างหลังพี่แก๊ปเนี่ยถ้าคุ้นอ่ะมันจะอยู่ตามผนังอ่ะไฟแต่งสวนแต่ว่าจากหนัง Star Wars ที่มันมีลูกระเบิดรีพีทอ่ะก็เลยลองเอามาแบบรีพีทอยู่3อันมันก็จะดูพิเศษขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี้คือพอหลังจากที่ทำแล้วเนี่ยน้องเขาก็มานอนจริงไหมเบิร์ดนอนฮะนอนบ่อยด้วยเหรอนอนบ่อยด้วยมีคนค้างออฟฟิศเลยไม่มีหลังจากที่พอเราได้เห็นในภาพรวมแล้วก็อยากจะให้เบิร์ดพูดถึงมุมมองหลังจากที่ได้มาอยู่กับการก่อนมาอยู่ด้วยก็ได้ฮะคือเพราะเชื่อว่าก็น่าจะมีคนที่มองหาออฟฟิศอยู่แนวทางในการที่สมมติว่าเขาก็จะมองหาออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลเคชั่นเรื่องของรูปแบบของตัวอาคารสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยหรือมุมมองอะไรก็ได้ที่เบิร์ดอยากแชร์หลังจากที่ได้มาอยู่ที่นี่เพราะนี้ถือว่าเป็นเหมือนออฟฟิศทางการออฟฟิศแรกออฟฟิเชียลใช่คือการทำออฟฟิศอ่ะมันไม่ใช่การสร้างปูนหรืออิฐแล้วก็เอาคนมาฟิตอินมันดูฟอร์สเกินไปเรารู้สึกว่าเราอยากจะสร้างออฟฟิศจากเอาคนเป็นที่ตั้งแล้วก็ requirement คืออะไรแล้วก็ทำออฟฟิศมันออกมาทีเนี้ยอันเนี้ยพอมันเป็นเรื่องตั้งต้นอ่ะมันเลยรีเฟล็กมาทุกอย่างตั้งแต่สถานที่ยันที่เราคุยกันอยู่ว่าที่นอนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเลือกของซึ่งมันถูกเลือกมาจากพฤติกรรมก่อนน้องๆลิสต์มาแต่ก็พี่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้จริงๆมันมีรูปแบบของการที่เขามองหาออฟฟิศหรือว่าการเกิดขึ้นของออฟฟิศเพราะคนรุ่นใหม่คือก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบทำธุรกิจเองอยู่แล้วอ่ะดังนั้นนี่ถือว่าเป็นหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจว่าคุณเริ่มจากคนของคุณนะเพื่อให้มันตอบสนองความต้องการของคนที่เราทำงานด้วยจริงๆเลยนะครับแล้วก็ทีนี้ให้ยุ่นพูดบ้างนะฮะเอาเป็นในเรื่องของในเชิงการก่อสร้างก็ได้หรือดีเทลต่างๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราก็คุยกันมาหลายจุดเลยว่ามันมีความยากอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใครที่กำลังสนใจอยู่ครับค่ะเรื่องความสวยงามอ่ะจริงเป็นเรื่องรองการที่ออฟฟิศจะมีชีวิตอยู่ได้อ่ะมันขึ้นอยู่กับปลั๊กจั่วหัวมาเรื่องปลั๊กก่อนเลยใช่จริงสำคัญเพราะว่าคือมันเป็นของเล็กและเป็นของทั่วไปมากแต่ว่าเราพบว่ามันเป็นเพนที่ทำให้ออฟฟิศหลายๆออฟฟิศมันไม่น่าอยู่อันนี้โชคดีมากที่แบบพี่เบิร์ดทำกันสรุปกับคนในออฟฟิศมาก่อนแหละว่า requirement มีอะไรบ้างมันทำให้เราวางแบบจุดปลั๊กอะได้อย่างแบบแม่นยำมากขึ้นแต่ว่าสำหรับหลายๆออฟฟิศที่มันเหมือนออฟฟิศมันเกิดก่อนคนอะมันก็จะเกิดการที่แบบวางปลั๊กไว้เผื่อๆอะไรเงี้ยแล้วพอไม่ได้คิดถึงมันดีๆปุ๊บอะสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นประจำมันจะเป็นปลั๊กพ่วงหรือว่าการที่เดินสายไฟแล้วต้องเอาแบบอะไรมาครอบแล้วก็มีคนมาสะดุดมันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าจะเริ่มใหม่การทำออฟฟิศเนี่ยสิ่งที่ควรเคลียร์มากๆหนึ่งคือแบบ
seating ว่าแบบอยากมีพนักงานแบบมีที่นั่งทั้งหมดกี่คนคือมันเป็นแบบจุดเล็กๆแต่เป็นจุดอ่อน จริงๆคือคนชอบคิดว่า Open Plan น่ะมันง่ายคือมันไม่ต้องทำอะไรเลยแบบ Open Plan ก็เปิดแต่จริงๆ Open Plan น่ะมันไม่ใช่ Open Park นะครับ ใช่คือ Open Plan เนี่ยคือถ้าออกแบบไม่ดีเนี่ย Open Plan เสร็จปุ๊บมันก็ต้องไปเสียบปลั๊กนี่แล้วก็ลากใช่ที่นี่ไม่ทีนี้คือเดินเตะกันมั่วใช่แล้วก็นอกจากปลั๊กอีกเรื่องนึงคือเรื่องแอร์พอ Open Plan ปุ๊บแอร์มันก็จะต้องตัวใหญ่ขึ้นมันก็ BTU เยอะขึ้นราคาก็จะแพงเพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะสปลิตเป็นตัวเล็กเนี้ยแล้วพื้นที่เราไม่ได้เยอะมันก็จะกลายเป็นว่ามองมุมไหนเราก็จะเห็นแอร์แทนกรอบรูปอะไปหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ท่อแอร์ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าถ้าเราวางไม่ดีเนี่ยสโลปไม่ดีอะน้ำก็จะรั่วแล้วก็จะรั่วไปเรื่อยๆช่างแอร์ก็ต้องแวะมาเจอเราเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็น้ำสำคัญเหมือนกันคืออย่างที่เนี่ยคือตัวเจ้าของพื้นที่อ่ะเขาก็ดูไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้แต่ละออฟฟิศอ่ะมี pantry ของตัวเองเพราะว่าเขาเตรียมไว้ข้างนอกให้เป็นของส่วนกลางแต่ว่าทีเนี้ยทางเนี้ยก็คือรู้สึกว่าแต่อยากล้างในนี้อะไรเงี้ยเพราะคนเราก็เยอะแล้วก็มีทราฟฟิกทุกวันใช่ไหมจะออกไปความต้องการมันสูงนั่นแหละก็เลยต้องคุยกับเจ้าของตึกว่าเอาไงอ่ะหมายถึงว่าจะเดินน้ำให้เดินจากตรงไหนเขาก็บอกว่าห้องน้ำข้างหลังเลยห้องแบบที่เนี่ยออฟฟิศเนี้ยเลยต้องเดินน้ำอ่ะลากมาจากหลังตึกอ้อมข้างตึกแล้วก็มาเข้าตรงข้างๆครัวเนี่ยค่ะอันนี้คือน้ำดีส่วนน้ำเสียก็จะต้องเดินออกกลับไปแต่ว่าต้องเดินลงชั้น2แนบพื้นชั้น2วกกลับไปที่ด้านหลังตึกเพื่อที่จะเดินคือมันใช้แรงเยอะมากจริงๆเราควรเดินเปิดประตูออกไปล้างใช่จบเลยนะทำไมไม่ทำแล้วก็ที่คอนเซิร์นเรื่องน้ำอีกอันนึงคือถ้าบางออฟฟิศคิดว่าแค่ล้างมืออ่ะก็โอเคแต่ว่าอย่างออฟฟิศเนี้ยเขาน่าจะแบบล้างพวกอุปกรณ์อื่นๆชาเขียวชาเขียวอะไรเงี้ยก็มีบ่อดักไขมันของตัวเองไว้ใต้ตู้หน่อยคือเวลาถ้าทำตู้ครัวอย่างเงี้ยเผื่อไว้สักหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวที่เต็มแล้วแบบอันเนี้ยไปยุ่งกับส่วนกลางอีกมันจะอีกจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ยุ่นพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาอะไรครับจริงๆแล้วว่าเวลาทำออฟฟิศหรือว่าการไปเช่าพื้นที่ข้างนอกที่ไม่ใช่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่คอนเซิร์นอีกเรื่องนึงคือแบบสัญญาหรือว่าข้อกำหนดของเจ้าของพื้นที่ตั้งแต่ day one อะที่แบบที่เรารับมาเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีหลายๆอย่างเช่นอย่างของที่นี่ที่เราทุบหน้าต่างไม้ออกไปอะไรเงี้ยเขาก็เขียนนะว่าต้องเอาไปคืนให้ที่โกดังเขาหรืออะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราต้องรีบมาร์คไว้ก่อนเพราะบางทีช่างเขาถ้าเราบางคนเราบอกว่าพี่ทุบเลยเนี่ยคือเขาทุบไม่ยั้งเลยนะทุบไม่ยั้งแบบก็แต่ไม่ทันได้เก็บให้หรืออะไรเงี้ยคืออันนี้แบบเหมือนทั้งฝั่งโอนเนอร์แล้วก็ฝั่งดีไซเนอร์ก็ต้องไปแบบเรียกว่าอะไรอ่านให้มันเคลียร์ว่าเขามีข้อกำหนดอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรืออย่างบางที่อย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยที่เราไม่รู้มาก่อนคือถ้าทุบผนังอะต้องเสียค่าทุบผนังด้วยนะหมายถึงว่าอีเวนต์เราทำขึ้นมาใหม่ให้อย่างเงี้ยก็คือมีค่าทุบผนังซึ่งอันนี้มันก็ต้องดูเพราะมันกระทบบัดเจ็ตโดยเฉพาะถ้าโปรเจกต์ไหนมันแบบบัดเจ็ตมันไม่ได้สูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นของที่แบบโอนเนอร์จะขมวดคิ้วได้ว่าแบบค่าทุบผนังคืออะไรเพราะว่าเราก็แบบทุบไปแล้วแล้วก็แบบมันก็มีอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆสิ่งนี้คือมันป้องกันได้ด้วยการที่เราแบบไล่เช็คพวกข้อกำหนดต่างๆตั้งแต่ต้นมันก็จะทำงานสบายขึ้นทุกอย่างก็จะรันโฟลว์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ